for offices want for to see a Cambodia. Please be seated with your profession on mobile phone and to connect devices at the battery shop to the primary personal validity card as we are ready for departure. Cabin care, Amador and correction.สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติท่านขอต้อนรับสู่สายการบินแอร์เอเชียที่บินที่ FG614ซึ่งจะนำท่านเดินทางสู่เสียงเรียบประเทศกัมพูชาค่ะภายในชื่อบินนี้เรามีกัปตันเรือพงษ์และมีผู้ช่วยผู้บริหารเป็นผู้ควบคุมการบินและดิฉันและเป็นหัวหน้าลูกเรือประจำเพื่อบินนี้ค่ะเราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงและเพื่อความปลอดภัยของทางจะได้กับกระเป๋าและสัมภาระของท่านไว้บนที่เก็บความในศีรษะหรือใต้ที่ด้านหน้าของท่านที่เป็นบริเวณทางออกฉุกเฉินและบริเวณขาขึ้นสัมภาระของท่านจะต้องถูกเก็บไว้บนที่เก็บความในศีรษะขณะที่การรักษาเข็มขัดเพื่อให้กระชับปรับพนักพิงด้วยให้ยืนในตำแหน่งตรงรับเทียบตัวหน้าที่นั่งและเปิดหน้าบนแสงด้านข้างค่ะและขอความร่วมมือเงินใช้เดินประการอิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดและขอทราบว่าส่วนที่ของสายการบินแอร์เอเชียเป็นชื่อบินปลอดบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าท่านจะต้องถอดแบตเตอรี่ออกนะคะไม่อนุญาตใช้เพื่อทำการชาร์จแบตเตอรี่ค่ะและเพื่อความปลอดภัยท่านไม่สามารถใช้แบตเตอรี่สำรองเพื่อชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างที่บินรวมถึงห้ามเก็บแบตเตอรี่สำรองไว้ในที่เก็บในภาระในศีรษะท่านสามารถนำพกติดตัวเก็บในกระเป๋าหน้าที่นั่งหรือในกระเป๋าสัมภาระใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่านและโปรดดูแลทรัพย์สินและของมีค่าของท่านตลอดการเดินทางระหว่างเป็นอยู่ว่าท่านจะได้ความขับแคล่ความสะดวกสบายตลอดการเดินทางในชีวิตนี้ค่ะทุกท่าน Tickets for Calabar Asia by RC46 at 1 to Siem Reap Cambodia and commanded off State Friday Captain Assistant First Officer to Richard KDM Allegiance Captain today so far coverage take up on 1 ประหยัด Happy Thanksgiving นะคะและเด็กมีเด็กเอาไว้กับพระผู้อ่านจะที่เป็นคนทำนี้ Safe emergency exit and departure your seat your seat back up line the is original position and open up the water shedding after switch off all your electronic devices smoking and wrapping are forbidden electronic communication and battery charging and usage of e-cigarettes are forbidden for safety such use and charging of propane on are forbidden propane must not be stored in open compartments they share always share with you
มีเกียรติครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านขณะนี้พนักงานต้อนรับกำลังจะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขอความกรุณาทุกท่านให้ความสนใจขณะที่พนักงานต้อนรับกำลังสาธิตวิธีการใช้ครับ Ladies and gentlemen, as your safety is our concern, we will now demonstrate to you the safety features on this aircraft. We ask for your full attention to the cabin crew in front of you. นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง This is your seatbelt. วิธีการรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกันปรับสายรัดให้แน่นโดยดึงที่สายรัดเข็มขัด To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the belt by pulling on the buckle strap. วิธีการปลดเข็มขัดให้ยกหัวด้านบนขึ้นและแยกปลายทั้งสองด้านออกจากกัน To unfasten, lift the metal flap. หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศหน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่านจะตกลงมาโดยอัตโนมัติดึงหน้ากากลงมาครอบหน้ากากไว้บริเวณจมูกและปากสวมสายรัดรอบศีรษะแล้วหายใจตามปกติ Should an oxygen mask like this automatically drop from the compartment above your seat, immediately pull the mask firmly towards you, place the mask over your nose and mouth with the headband tightly around your head and breathe normally. สวมหน้ากากให้ตัวเองก่อนแล้วจึงสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของท่าน Place your own mask first before assisting others under your care. เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน Your life vest is under your seat. วิธีการใช้ให้สวมเข้าทายศีรษะปรับสายรัดด้านข้างให้ตึง To use it, slip it over your head like this, clip on the waistband and pull it tight. ดึงแถบสีแดงที่ประตูทางออกเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลง At the exit, before leaving the aircraft, pull the red tag to inflate your life vest. เป่าท่อนี้เพื่อเติมลม Your life vest has an oral tube for further inflation. ไฟดวงนี้จะสว่างโดยอัตโนมัติเมื่อท่านอยู่ในน้ำและเป่านกหวีดเพื่อขอความช่วยเหลือ The light comes on when in contact with water, and here is a whistle to attract attention. เครื่องบินลำนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินและสไลด์นิรภัยทั้งสองด้าน Evacuation slides are located at all exits. Please note where the emergency exits on the aircraft are located. เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินกรุณาทิ้งสัมภาระต่างๆ ไว้บนเครื่อง During evacuation, leave your hand luggage. หากมีควันเกิดขึ้นให้หมอบตัวลงตามสัญญาณไฟที่พื้นไปยังทางออก If smoke is present, please keep low and follow the path lights to the nearest exit as indicated. ใบชี้แจงการใช้อุปกรณ์นิรภัยอยู่ในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่งของท่านกรุณาศึกษาอย่างละเอียดครับ A copy of this safety information card is in your seat pocket. Please read it carefully. ขอเรียนให้ท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ครับ กรุณางดสูบบุหรี่ในห้องน้ำและห้องโดยสารตลอดการเดินทาง ขอบคุณครับ Smoking is prohibited on all Air Asia flights. Thank you. นี่คือประกาศพิเศษค่ะ หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ ท่านจะต้องถอดหน้ากากอนามัย ก่อนที่จะสวมหน้ากากออกซิเจนครอบหน้ากากไว้บริเวณจมูกและปาก สวมสายรัดรอบศีรษะให้แน่น ทั้งนี้เมื่อดึงหน้ากากลงมา ถุงออกซิเจนสามารถใช้งานได้ปกติ แม้จะไม่พองลมเต็มที่ ขอบคุณค่ะ This is an important announcement. In case of loss of cabin pressure, you must remove your face mask before using the cabin oxygen mask. Place the mask over your nose and mouth with the headband securely placed around your head. Oxygen flow will start once the mask is pulled. Please note, it is normal for the oxygen bag not to fully inflate after activation.
suitable takeoff.สวัสดีครับนักบินสารบกกับท่านครับด้วยสภาพการจราจรทางอากาศหนาแน่นครับเราจอดรอบริเวณนี้ประมาณ2-3 นาทีครับขอไปนะครับรายงานนะครับพร้อมครับ Good afternoon, ladies and gentlemen. Your captain speaking. Due to traffic congestion, we wait here about a few minutes. I'm sorry for any inconvenience delay. Thank you.
for takeoff.